ถ้าฟังแล้วชอบเนื้อหาของเรานะคะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานสักนิดนะคะวันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลค่ะเป็นข้อมูลน่าสนใจจากการแถลงข่าวที่ทำเนียบขาวโดยคุณแคโรไลน์ลิวิตเลขานุการฝ่ายสื่อสารเมื่อวันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองเหมือนจะมีเรื่องใหญ่ๆเกิดขึ้นหลายเรื่องเลยนะคะทั้งในระดับโลกแล้วก็ในสหรัฐเองด้วยลองมาไล่เรียงกันดูค่ะเริ่มกันที่เรื่องใหญ่ที่สุดก่อนเลยไหมคะปฏิบัติการ Midnight Hammer อันนี้พุ่งเป้าไปที่โครงการนิวเคลียร์อิหร่านเลยคือข้อมูลที่ออกมาเนี่ยกองทัพสหรัฐโจมตีโรงงานนิวเคลียร์หลักๆ3แห่งของอิหร่านไปเมื่อวันเสาร์ที่ 21 มิถุนายนตามคำสั่งประธานาธิบดีทรัมป์เลยแล้วทางทำเนียบขาวก็แถลงว่าปฏิบัติการนี้สำเร็จอย่างสมบูรณ์ค่ะครับประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือว่าการยืนยันความสำเร็จเนี้ยมันไม่ได้มาจากแค่ฝั่งสหรัฐฝ่ายเดียวนะครับแต่ยังมีจากอิสราเอลสหประชาชาติหรือแม้กระทั่งอิหร่านเองก็เหมือนออกมายอมรับไกลๆนะครับว่าโครงการอาวุธนิวเคลียร์ของเขาเนี่ยมันสะดุดลงไปแล้วจุดสำคัญเลยนะคือจังหวะเวลาครับการโจมตีมันเกิดขึ้นตอนที่อิหร่านเนี่ยเกือบจะสร้างอาวุธนิวเคลียร์ได้อยู่แล้ว ในอีกแค่ไม่กี่สัปดาห์เอง แล้วหน่วยข่าวกรองของสหรัฐเขาก็ยืนยันด้วยนะครับว่าไม่มีการลักลอบเคลื่อนย้ายยูเรเนียมที่เสริมสมรรถนะแล้วออกไปก่อนการโจมตีด้วย โหจริงเหรอคะแล้วที่น่าทึ่งไปกว่านั้นอีกคือได้ยินว่าไม่ถึง 48 ชั่วโมงหลังการโจมตีเนี่ยก็มีการประกาศหยุดยิงเลยหยุดยิงแบบครั้งประวัติศาสตร์เลยนะคะระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านปิดฉากสงคราม 12 วันไปเลยเหมือนสถานการณ์มันพลิกเร็วมากเลยนะคะใช่ครับพลิกเร็วมากจริงๆลำดับเหตุการณ์แบบเนี้ยมาสะท้อนสิ่งที่ทางรัฐบาลเขาเรียกว่าแนวทางสันติภาพผ่านความเข้มแข็งนะครับคือเขามองว่าการแสดงท่าทีที่แข็งกร้าวเด็ดขาดเนี่ยมันนำไปสู่การเปิดประตูทางการทูตได้แม้ว่าเอาจริงๆมันก็ยังมีความตึงเครียดอยู่บ้างนะครับหรืออาจจะมีการละเมิดข้อตกลงเล็กๆน้อยๆแต่ว่าทิศทางโดยรวมเนี่ยคือมุ่งไปที่การเจรจาเพื่อให้อิหร่านยอมรับโครงการนิวเคลียร์แบบ เพื่อพลเรือนที่ไม่มีการเสริมสมรรถนะนะครับควบคู่ไปกับการกระชับความสัมพันธ์กับอิสราเอลแล้วก็มีความพยายามจะขยายตัวข้อตกลงอับราฮัมซึ่งเป็นข้อตกลงสันติภาพระหว่างอิสราเอลกับชาติอาหรับให้มันครอบคลุมประเทศอื่นๆในภูมิภาคมากขึ้นไปอีกครับ ค่ะเข้าใจแล้วทีนี้นอกจากเรื่องตะวันออกกลางแล้วเหมือนจะมีข่าวใหญ่จากฝั่งยุโรปด้วยเหมือนกันนะคะในการประชุมสุดยอดนาโตที่เนเธอร์แลนด์เห็นว่าชาติพันธมิตรตกลงเรื่องงบประมาณกลาโหมกันได้เหรอคะถูกต้องครับเรื่องเนโตนี่ก็เป็นอีกประเด็นใหญ่คือชาติพันธมิตรเนโตตกลงกันได้แล้วที่จะเพิ่มงบประมาณกลาโหมเป็น5%ของ GDP ซึ่งอันนี้เป็นไปตามที่ประธานาธิบดีทรัมป์เรียกร้องมาตลอดนะครับก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเลยมันทำให้ภาระของสหรัฐลดลงแล้วก็ไปเสริมความแข็งแกร่งโดยรวมของเนโตเองด้วยทางทำเนียบขาวเขาก็ชี้ว่านี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่นโยบายต่างประเทศของเขาเนี่ยเห็นผลเป็นรูปธรรมนะครับ อืมก็น่าสนใจนะคะกลับมาดูเรื่องในบ้านที่สายรับกันบ้างดีกว่าค่ะมีเรื่องร่างกฎหมายที่ชื่อ One Big Beautiful Bill อันนี้ดูจะเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันได้ยินมาว่าเป็นการลดภาษีครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เลยเหรอคะใช่ครับทำเนียบขาวเขานำเสนอแบบนั้นเลย คือบอกว่าร่างกฎหมายนี้เนี่ยพุ่งเป้าไปที่ชนชั้นแรงงาน แล้วก็ชนชั้นกลางเป็นหลัก เขาคาดการณ์กันว่าถ้ากฎหมายนี้ผ่านออกมาจริงๆนะครับครอบครัวอเมริกันโดยเฉลี่ยจะมีรายได้เพิ่มขึ้นปีละ10,000 กว่าดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว แล้วก็ตั้งเป้าด้วยนะครับว่าจะให้ประธานาธิบดีลงนามให้ทันวันชาติสหรัฐวันที่ 4 กรกฎาคมนี้เลย โห10,000 กว่าดอลลาร์ต่อปี แล้วการลดภาษีครั้งนี้เนี่ยมันครอบคลุมใครบ้างคะพอจะมีรายละเอียดไหมคะครับรายละเอียดที่ออกมาคือมันครอบคลุมหลายกลุ่มเลยนะครับทั้งคนที่มีรายได้ปานกลางพนักงานที่ทำงานล่วงเวลาหรือ OT นะครับรวมถึงพนักงานที่ได้รับทิปแล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุด้วยครับนอกจากเรื่องภาษีแล้วเนี่ยในร่างกฎหมายฉบับเดียวกันนี้ยังมีประเด็นเรื่องการลดความสิ้นเปลืองในโครงการ Medicaid ซึ่งเป็นโครงการประกันสุขภาพของรัฐบาลนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูประบบภายในเขา ค่ะอีกเรื่องหนึ่งที่คนทั่วไปน่าจะสนใจไม่แพ้กันก็คือเรื่องราคาน้ำมัน อันนี้เห็นว่ามีข่าวดีเหมือนกันครับมีรายงานออกมาว่าราคาเบนซินโดยเฉลี่ยทั่วประเทศสหรัฐตอนนี้นะครับถูกกว่าปีที่แล้วประมาณ23เซนต์ต่อแกลลอนแล้วก็เป็นระดับราคาที่ต่ำที่สุดนับตั้งแต่ปี2021เลยครับ
ซึ่งทางรัฐบาลเขาก็ให้เหตุผลว่าเป็นผลมาจากการส่งเสริมการผลิตพลังงานในประเทศมากขึ้น อันนี้ก็สอดคล้องกับนโยบายเศรษฐกิจโดยรวมของเขาที่เน้นการพึ่งพาตนเองด้านพลังงานนะครับ อืมแต่ว่าท่ามกลางข่าวดีต่างๆเนี่ยก็เหมือนจะมีประเด็นความขัดแย้งอยู่บ้างนะคะโดยเฉพาะเรื่องข้อมูลปฏิบัติการที่อิหร่านที่ดูเหมือนจะมีข้อมูลบางอย่างรั่วไหลออกไปสู่สื่อใช่ครับ เรื่องนี้เนี่ยมีความซับซ้อนอยู่เหมือนกัน คือทางคุณคาโรไลน์เลวิตเลขานุการฝ่ายสื่อสารเนี่ยเขาออกมาตอบโต้สื่อบางสำนักเลยนะครับ อย่างเช่น CNN แล้วก็มีการระบุชื่อนักข่าวด้วย คือคุณนาตาชาเบอร์แทรนว่านำเสนอสิ่งที่เธอเรียกว่าเป็นข่าวปลอม เกี่ยวกับผลกระทบจริงๆของปฏิบัติการ Midnight Hammer นะครับ เธอยืนยันว่าข้อมูลที่สื่อได้ไปแล้วรั่วไหลออกมาเนี่ยมันเป็นแค่การประเมินเบื้องต้น ซึ่งมีความน่าเชื่อถือในระดับต่ำมาก แล้วตอนนี้ทาง FBI กำลังสอบสวนอยู่ว่าใครเป็นต้นตอทำให้ข้อมูลมันรั่วไหลออกไป อ๋อก็คือเป็นความเห็นต่างกันระหว่างรัฐบาลกับสื่ออย่างนั้นใช่ไหมคะฝ่ายหนึ่งก็ยืนยันความสำเร็จอีกฝ่ายก็รายงานข้อมูลที่อาจจะดูขัดแย้งกันถูกต้องครับ มันก็สะท้อนความตึงเครียดที่มีอยู่ระหว่างรัฐบาลกับสื่อนะครับ แล้วก็เป็นคำถามเรื่องการจัดการข้อมูลลับของทางราชการด้วย ว่ามีประสิทธิภาพแค่ไหน สรุปภาพรวมจากข้อมูลการแถลงข่าวครั้งนี้ทั้งหมดนะคะดูเหมือนว่าจะเน้นไปที่การดำเนินนโยบายที่ค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็มุ่งเน้นเห็นผลลัพธ์ทั้งเรื่องการจัดการภัยคุกคามอย่างเรื่องอิหร่านการสร้างสันติภาพการปรับความสัมพันธ์กับพันธมิตรอย่างเนโตแล้วก็การเดินหน้าวาระสำคัญในประเทศอย่างเรื่องภาษี ครับสิ่งที่น่าจับตามองต่อไปก็คือว่าไอแนวทางการใช้ความเข้มแข็งในเวทีโลกแบบเนี้ยควบคู่ไปกับการทูตเนี่ยมันจะสามารถสร้างเสถียรภาพที่ยั่งยืนจริงๆในระยะยาวได้ไหมหรือว่ามันจะเป็นแค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้นรวมถึงการบริหารจัดการความท้าทายต่างๆภายในประเทศไปพร้อมๆกันเนี่ยมันจะเป็นไปในทิศทางไหนต่อนะครับอันนี้น่าติดตามมาก เป็นประเด็นที่น่าติดตามอย่างยิ่งเลยค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดเนื้อหาสรุปประเด็นน่าสนใจแบบนี้อีกนะคะ ก็ลองกดติดตามกันไว้ได้เลยค่ะ หรือจะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่เราคุยกันวันนี้ก็ได้นะคะ